never let go. สวัสดีครับผมตอนนี้เราจะพาไปใส่เบ็ดนะครับใส่เบ็ดตามทุ่งนาครับผมใส่เบ็ดตามทุ่งนาครับผมนี่ตามไปดูเลยครับครับผมตอนนี้เราก็เดินตามนาไปเพื่อจะไปหาห้วยที่เราจะไปใส่เบ็ดกันนะครับตามไปดูเลยครับผมฤดูนี้ช่วงฤดูเขาดำนาครับเริ่มปลูกกันหมดแล้วนี่ครับเบ็ดเรานี้ผมมาแค่15 หลังครับมาทดสอบดูก่อนว่ามันจะได้ผลหรือไม่นี่ครับผมเราจะเริ่มใส่จุดนี้ไปครับเราดูครับผมนี่ก็จะเป็นเหยื่อของเราครับผมเป็นไส้เดือนนี่นะครับไส้เดือนหาได้ตามหลังบ้านนะครับครับไปดูเลยครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปใส่จุดอื่นต่อนะครับผมจุดหนึ่งใส่ประมาณ2-3 หลังก็ได้นะครับใส่ไม่ต้องห่างกันมากครับผมนี่เหยื่อของเรากล้องไม่โฟกัสเป็นแบบนี้แล้วก็ทำเลแหวกนะครับแหวกตรงนี้นะครับหย่อนเบ็ดลงไปปักไว้นะครับจุดนี้ใส่ประมาณ2 หลังก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปใส่อีกหลังกันเอาละครับผมใส่จุดต่อไปแล้วก็หาทำเลดูนะครับทำเลที่คิดว่าน่าจะมีปลาปลูกข้าวหมดแล้วครับต้องใส่ตรงนี้อีก2 หลังนะครับนะครับอยู่ที่ต่อไปครับผมไปต่อกันเลยนะครับแล้วผมนี่ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายเราไว้ตรงนี้ครับผมเรามาติดตามชมวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมเป็นหลังน้อยๆนี้จะหมันหรือไม่ครับผมเราดูครับครับผมนี่นะครับผมผลงานใส่เบ็ดเมื่อตอนเย็นเบ็ด15 หลังใส่ได้3 หลังครับผมได้ปลาไหลแล้วก็ปลาช่อนและนี่ก็ผลงานเมื่อกี้ครับ
ขียดและกบทีแรกว่าจะไปเก็บตอนเช้าครับเบ็ดวันนี้ฝนตกหนักก็เลยกบหาเขียดเลยแวะเก็บมาด้วยเพื่อการเสียเวลาไปหลายเที่ยวยังไงชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม